ค่ะประกาศค่ะส้มจุ๋มมีนาคนสวยมาแล้วค่ะใครคิดถึงส้มจุ๋มบ้างคะหรือว่าลืมส้มจุ๋มไปหมดแล้วส้มจุ๋มเนี่ยคิดถึงแม่แม่พี่ๆทุกคนอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันมีเส้นบางๆกั้นเราไว้แค่นั้นเองค่ะเราก็เลยได้เจอกันน้อยลงนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเราก็สามารถตัดเส้นใยบางๆนี้ได้ค่ะรอส้มจุ๋มก่อนนะคะส้มจุ๋มกำลังตั้งใจเรียนค่ะสอบผ่านหมดเมื่อไหร่เนี่ยส้มจุ๋มจะตัดเส้นใยให้ขาดหมดเลยค่ะมาถึงก็พูดน้ำไหลไฟดับเลยนะคะได้ข่าวว่ากล้วยจากแม่หนูนาเนี่ยส่งมาแล้วเหรอจุ๊บพี่แอดเห็นอยู่นะเยอะมากๆเลยล่ะพี่แอดฉองคันรถค่ะแต่ยังกินไม่ได้หรอกค่ะยังไม่สุกคุณลุงแทนบอกว่าให้ต้มจุ๊บรอก่อนรอให้กล้วยสุกเสียดายน้ำลายมากๆเลยค่ะเห็นกล้วยแล้วคิดถึงความหวานนุ่มละมุนลิ้นและก็คอแค่คิดน้ำลายก็ไหลเลยค่ะว้าก็อดกินนะสิพี่แอดก็เห็นอยู่นี่คะว่าส้มจุกเนี่ยกำลังกินอะไรอยู่กินหญ้าเหรอใช่ค่ะกินเล่นหรือกินทิพย์คะพี่แอดตั้งแต่ส้มจุกหายไปเนี่ยนะส้มจุกกินหญ้าได้เก่งมากขึ้นแล้วนะคะอยากกินทีละเป็นเส้นๆนะตอนนี้นับเส้นไม่ได้แล้วด้วยล่ะตอนนี้นะนับเส้นไม่ได้แล้วนะคะยกมาวางไว้ให้ส้มจุกเนี่ยหมดทุกรอบเลยแหละค่ะนี่อยากกวนให้ฟังหรอกนะคะใครกินหรอแม่แสนดีค่ะกินหมดเลยกล้าพูดนะเธอน่ะที่เห็นส้มจุ๋มเขากินอยู่ก็คือหญ้าแพนโกล่านะครับเป็นหญ้าที่มีประโยชน์กับร่างกายของช้างส้มจุ๋มนะเขาเริ่มกินแล้วจริงๆนะครับเคี้ยวเอารสชาติแล้วก็บ้วนเศษหญ้าทิ้งเอารสชาติว่างั้นเถอะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของส้มจุ๋มครับดีกว่าเขาปฏิเสธสมมุตินะครับสมมุติว่าเปลี่ยนหญ้าเป็นลูกพรับเงาะหรือแอปเปิ้ลเราก็คงไม่เห็นแม้แต่เศษที่เธอคายทิ้งอย่างแน่นอนดูดหมดแม้กระทั่งน้ำที่ติดอยู่ในจานน่ะนอกจากนั้นกินหมดแล้วก็ยังเอาจานไปงัดแงะด้วยซ้ำไม่เอาไม่ดึงเพื่อค้นหาลูกเงาะลูกพลับหรือแอปเปิ้ลที่ซ่อนอยู่ในจานทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอครับกับของที่ส้มจุกเขาชอบอร่อยนะอร่อยไหมคิดถึงเด็กเนาะคิดถึงเด็กนะไปหยิบมีทีละอันอ
ใส่มาด้วยกินทุกอย่างยกเว้นหญ้า ใช่ไหมมีนากินทุกอย่างยกเว้นหญ้าใช่ไหมลูกในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณหนูนาอัปเดตเรื่องราวของการดูแลมีนาในคชบาลให้เราได้ดูมากพอสมควรนะครับเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าน้องเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีมากพอสมควรน้องมีสุขภาพจิตดีเป็นเด็กขี้เล่นเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตทุกคนครับสบายใจได้นะครับน้องอยู่ได้สบายดีขอบคุณคชบาลลำปางนะครับที่มีบ้านที่แสนอบอุ่นให้น้องอยู่และก็มีแม่แสนดีที่คอยดูแลและก็คอยสอนน้องขอบคุณคลิปน่ารักจากทางโคชบาลด้วยครับขอบคุณครับI'm going to go to the hospital.